อันนี้เรามาทวนกันหน่อยนะฮะว่าตั้งแต่ต้นนั้นเราทำอะไรไปบ้างนะครับครับเริ่มต้นนะฮะเราทำการป้อนเซลล์ออร์เดอร์ไปนะครับแล้วก็ฝ่ายจัดซื้อทำการคำนวณ MRP ให้ได้ตาราง MRP มานะฮะแล้วก็ออกมาเป็น Purchase Recommendation นะครับแนะนำว่าจะต้องสั่งซื้อวัตถุดิบอะไรบ้างเราทำการเปิด PO สั่งซื้อซัพพลายเออร์ไปแล้วเราทำการรับของเข้ามาที่สโตร์นะครับ หลังจากนั้นในทุกๆวันฝ่ายวางแผนการผลิตก็กดปุ่มเดียวนะฮะในการคำนวณแผนการผลิตว่าเมื่อวานเนี้ยในรายการผลิตนั้นทำอะไรไปบ้างแล้วก็มีของเสียของดีของเสียเท่าไหร่นะครับเพื่อที่ย้อนมาปรับปรุงแผนตรงนี้ในการกดปุ่มเดียวนะฮะแล้วเราก็ทำการออก Work Order แล้วก็ส่งรายการผลิตไปทำการเดินกระบวนการผลิตไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งตรงเนี้ยจะวนลูปไปเรื่อยๆทำการปรับแผนไปทุกวันจนกระทั่งของทุกอย่างเนี่ยเราก็จะทำเป็นผลิตเป็น Finished Good นะครับ ต่อไปมันจะมาถึงในแผนการผลิตครั้งสุดท้ายแล้วนะครับก็คือเราเข้ามาที่ Work Order by Machine การกด Add กด Get Order Plan ระบบจะทำการดึงแผนที่ปรับมาแล้วนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้เหลือเป็น FG แล้วก็คือเป็น A กับ F แล้วก็ G เท่านั้นทำการกดเช็คแผนว่าแผนการผลิตตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดเป็น Work Order ได้ไหมปรากฏว่าระบบบอกว่าเปิดได้นะครับก็คือเป็นสีขาวหมดแล้วงานระหว่างทำของ BC เรามีหมดแล้ว ทำการเปิดใบสั่งผลิตครั้งสุดท้ายในการกดครั้งเดียวเนี้ยเราจะเปิดได้1 2 3 4 5 หลอดนะครับแล้วก็พร้อมทั้งความมั่นใจว่าเรามีวัตถุดิบก็คือ B และ C แล้วก็ DE สามารถที่จะทำงานได้ครับก็เป็นหลอด726นะฮะผลิต A จำนวน200ชิ้นผ่านกระบวนการก็คือเป็น Assembly IPQC แล้วก็ Pack ตัวนี้เป็นหลอด727นะครับจำนวน500ตัว F 728จำนวน300แล้วก็ตัว F 729จำนวน550ตัว G จำนวน600นะครับเหมือนเดิมครับของใบพลิกลิฟต์ก็จะให้พนักงานในไลน์ไปเบิกตัวงานประกอบ B กับ C ที่เราทำมานะครับคือหลอด720 723ตามจำนวนตัวนี้เพื่อที่จะนำมาประกอบครับเพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดการคำนวณ MRP ของเราถูกต้องนะฮะตัวนี้จะต้องหายไปหมด B กับ C ต้องหายไปหมดแล้วจะต้องแปลงสภาพกลายเป็น A กับ F แล้วก็ G นะครับทำการกด refresh นะครับ เพราะฉะนั้นวัตถุดิบแล้วก็งานประกอบหายไปหมดแล้วก็จะเหลือเป็นงานที่เราเปิด Work Order ตัวนี้แล้วนั่นคือการคำนวณ MRP ถูกต้องเราทำงานเหมือนเดิมครับก็คือไปที่ปรับ Point ที่นะครับแล้วก็ทำการเดินรายการผลิต Assembly Assembly ก็จะเป็น IPQC แล้ว
อันนี้ก็ใส่จำนวนชั่วโมงที่เด็กทำงานนะครับแล้วก็ operator คือใครเป็นคนทำเพื่อที่ออกรายงาน OEE จนกระทั่งถึงกระบวนการสุดท้ายครับคือส่งไปแพ็คในการทำงานจริงของซอฟต์แวร์นี้นะฮะก็คือจะแนะนำ user บอกว่าโอเคในแต่ละกระบวนการเนี่ยเจ้าของงานหรือเช่นแผนกแพ็คนะฮะก็คือมาดูงานของตัวเองพิมพ์ตรงนี้คำว่าแพ็คตัวนี้ฮะระบบจะดึงงานเฉพาะแพ็คมาถ้าสมมุติว่าเป็น IPQC ตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าส่งไปแพ็คแล้วเพราะฉะนั้นแผนกของตัวเองจะเห็นว่าจะมีงานเข้ามาเมื่อไหร่กำลังจะมีงานเข้ามาแล้วเป็นงาน A จำนวน200ตัวนี้นะครับ time lot การผลิตภัณฑ์ก็จะทำให้พนักงานเตรียมตัวทำงานได้เร็วขึ้นเป็นการเดินกระบวนการครั้งสุดท้ายแล้วนะก่อนที่จะเข้าแพ็คกิ้งโอเคครับเราจะเห็นว่าวัตถุดิบแล้วก็งานประกอบนะครับหายไปหมดแล้วนะฮะนั่นคือระบบ MRP ทำงานถูกต้องนะครับหัวใจสำคัญที่จะบอกก็คือว่าตั้งแต่ที่เราทำมาตั้งแต่ต้นนะฮะเราแทบจะไม่ได้จดกระดาษอะไรเลยเราเพียงแต่คลิกอย่างเดียวทั้งนั้นเลยนะฮะเพราะว่าระบบโปรแกรมเนี่ยจะทำงานเองอัตโนมัติในชีวิตจริงหรือว่าการทำงานจริงก็ไม่ต่างไปจากนี้นะฮะก็คือเราสามารถที่ทำให้เพียงแค่การกดปรับแผนการผลิตเนี่ยฮะระบบก็จะทำการไปดูข้อมูลที่เราทำมาเมื่อวานแล้วก็ทำการปรับแผนให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เด็กทำหน้างานของเมื่อวานหรือว่าวันนี้เนี่ยครับมันจะย้อนกลับมาสู่การวางแผนการผลิตเราจะเห็นว่ามันจะเกิดการไดรฟ์ของแต่ละแผนกกันเองนะฮะเกิดการทำงานของแผนกกันเองที่จะต้องเช็คกันว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแผนกส่งไม่ส่งข้อมูลมาแผนกรับก็จะไม่มีข้อมูลที่จะทำได้ก็จะเกิดการเป็นการตรวจสอบกันเองระหว่างภายในนะครับนี่คือข้อดีของระบบต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่แผนกแพ็คกิ้งนะครับ